สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็ฝนตกตั้งแต่บ่ายโมงนะคะและนี่ก็ห้าโมงแล้วนะคะขึ้นมาอีกแล้วค่ะดูสิคะมืดทำท่าจะมาแล้วนะคะเนี่ยท่านผู้ชมตกได้ตกดีตกทุกวันเลยค่ะคนจะเกี่ยวหญ้าก็เปียกสงสารแต่วัวนี่แหละค่ะดูสิคะหิวมองหน้าเจ้าของแล้วอยากกินเจ้าของก็เมื่อไหร่จะใส่ให้มองหน้าอยู่นี่แหละมัวแต่ถ่ายรูปเนาะสงสัยเขาคิดอย่างนี้มั้งคะท่านผู้ชมดูสิคะว้าวุ่นเลยใส่หญ้าให้วัวก่อนค่ะโอ้ดูสิคะแย่งกันใหญ่เลยท่านผู้ชมหญ้ารูซี่ก็แก่แล้วนะคะกินแต่ใบก้านก็กินไม่ได้ค่ะเหนียวนี่ค่ะชีวิตคนเลี้ยงวัวฝนตกอย่างนี้ก็ลำบากหน่อยอร่อยไหมกินดีๆอย่าตกเรี่ยราดโอ้ดูเสียงเสียงเขาเคี้ยวหญ้าสิคะน่าอร่อยอร่อยมากกรุบกรุบท่านผู้ชมฟังแค่เสียงก็รู้นะคะว่าอร่อยมากอร่อยจริงๆต้องรีบใส่หญ้าให้วัวแล้วค่ะฟ้ามืดมาแล้วเดี๋ยวเปียกกลับบ้านลำบากอีกนี่ค่ะกินไปบายพวกเองไม่ต้องเปียกฝนแม่นี่สิโอ้ฟ้ามืดเลยท่านผู้ชมดูสิคะน่าจะหนักกลัวแต่ท่วมนะคะปีนี้ขอให้รอดเถอะอย่าท่วมเด้อท่านเทวดาดูสิคะเหลือแต่ก้างเลยหญ้าแก่เกี่ยวไม่ทันกินกินไปเนาะให้แต่มีกินต้องใส่ฟางไว้ค่ะไว้ให้เขากินตอนกลางคืนนี่เลยค่ะทั้งใส่หญ้าทั้งใส่ฟางไว้ให้เขาตอนกลางคืนเดี๋ยวเขาจะกินไม่อิ่มเอานี่นะฟางกินตอนกลางคืนอร่อยไหมฮะดูเสียงเคี้ยวฟังเสียงเคี้ยวเขาสิคะโอ้น่าอร่อยอร่อยมากตัวนี้ตัวเมียนะคะเนี่ยพันธุ์ไทยผสมค่ะของตัวนี้พี่น้องกันนะคะเนี่ยวัวไม่เยอะค่ะ5ตัวแล้วก็ปิดมุ้งค่ะทางไหนเนี่ยมาแล้วบอกฝนอย่าพึ่งมาเด้ออย่าพึ่งมาเด้อมันจะมาแล้วท่านผู้ชมดูดูฟ้าเป็นเส้นเลยค่ะก้อนเมฆดูสิคะสวยจริงๆ
แต่น่ากลัวค่ะตกแตกเราแตะมาแล้วนะคะนั่นเองนี่เนาะมาแย่งเขาอีกแล้วโอ้ปิดมุ้งปิดมุ้งฝนเอ้ยอย่าเพิ่งตกสิคะขอเวลาก่อนขอเวลาปิดมุ้งแป๊บหนึ่งได้ไหมดูสิคะฟ้าความสวยความสวยของฟ้าแต่ซ่อนไว้กับความน่ากลัวนะคะท่านผู้ชมรอบแล้วค่ะดูเป็นเส้นเป็นคลื่นเลยค่ะเห็นไหมคะโอ้โหข้าวก็สวยมากกินไปไออิ่มแม่ก็ปิดมุ้งภาพอาจจะสั่นนะคะไม่มีตัวช่วยถ่ายเองค่ะทำไปด้วยถ่ายไปด้วยฟังเสียงเขากินข้างนอกได้ยินแต่กรุบกรุบน่าอร่อยเลยค่ะโอ้ยฟ้าน้องฟ้าอยากขึ้นตกก็ไม่ได้ได้ทุกวันจนเขารำคาญแล้วเขาไม่อยากได้แล้วโอ้โหท่านผู้ชมคะมายังน่าจะหนักมากเลยนะคะเนี่ยดูสิคะภาพอุ้ยก้อนเมฆดูสิข้าวโอ้โหบุญล้อมอยู่ปลายนาคนเดียวนะคะเนี่ยเอากินกินแม่จะปิดแล้วฝนจะตกแล้วเอากินอย่าตกสิแดดตากฝนแดดร้อนแดดโอ้ก็ร้อนเป็นลมแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ